เบื้องต้นเนี่ยต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านก่อนนะฮะทุกช่องทางนะฮะไม่ว่าทางอินบ็อกซ์นะฮะทาง YouTube ทางใดๆก็ตามที่เป็นห่วงในการทำหน้าที่ของผมกับของน้องหมิวนะครับแต่ว่าทุกอย่างนั้นมันมีความจริงที่คุณสันติสุขได้อธิบายเอาไว้ชัดนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างครับงั้นเดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะย้อนกลับไปดูในสิ่งที่คุณสันติสุขมณรงค์ศรีได้อธิบายถึงประเด็นเรื่องนี้เอาไว้สักหน่อยค่ะท่านผู้ชมก่อนจริงๆเนี่ยผมจะข้ามไปแล้วเพราะเป็นคำตัดสินของศาลแต่ที่จะพูดวันนี้เราจะไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์คำตัดสินของศาลที่ออกมาก็คือคดีที่คุณสถาพรแล้วก็คุณหมิวนะถูกศาลตัดสินจำคุกรอลงอาญาเมื่อวานนี้จากกรณีนำเสนอข่าวคุณอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์อดีตสสพรรคเพื่อไทยนะแล้วคุณอนุรักษ์เนี่ยฟ้องนะหมิ่นประมาทนะแล้วชนะคดีคือแพ้ชนะคดีเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ตอนนี้ทางคุณหมิวกับคุณถาก็เตรียมที่จะอุทธรณ์สู้คดีแต่ปรากฏว่าอะไรครับที่ต้องพูดเรื่องนี้เพราะในโลกโซเชียลมีการแชร์ข่าวซึ่งบางสำนักข่าวพาดหัวไม่ตรงกับข้อเท็จจริงหรือไม่ครบถ้วนแล้วในคอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์ทำให้เกิดความเสียหายเพราะฉะนั้นท็อปนิวก็เลยต้องขอใช้สิทธิ์ในการชี้แจงเราไม่ไปโต้แย้งคำตัดสินของศาลอาญานะครับด้วยความเคารพเพราะต้องมีการอุทธรณ์กันต่ออยู่แล้วแล้วก็ต้องขออนุญาตให้ข้อมูลชี้แจงกรณีคดีนี้เพราะอะไรยกตัวอย่างในแฟนเพจไทยครามออนไลน์อันนี้ก็พาดหัวตรงครับไทยครามออนไลน์เนี่ยนำเสนอแบนเนอร์ข่าวนี้บนหน้าแฟนเพจเดี๋ยวเอาเต็มขึ้นมาดูก่อนเขาโพสต์แบนเนอร์นี้แล้วก็มีคำโปรยข่าวว่าจำคุกผู้ประกาศข่าวรายการท็อปบ่าย3ปมเสนอข่าวอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์อดีตสสเพื่อไทยตบทรัพย์5 ล้านบาทคลาดเคลื่อนคนละ2 ปีปรับคนละ100,000 บาทรอการลงโทษ2 ปีแล้วก็มีแบนเนอร์ฮะแบนเนอร์ก็มีภาพของคุณสถาพรและคุณอุบลรัตน์จำคุกคนละ2 ปีปรับ100,000ผู้ประกาศข่าวท็อปบ่าย3เสนอข่าวคาดเคลื่อนอดีตสสเพื่อไทยตบทรัพย์5 ล้านอันนี้คือแบนเนอร์ข่าวอันนี้ไม่มีปัญหาครับอันนี้คือตัวอย่างที่เสนอข่าวทำให้คนรู้ว่าโทษจำคุกรอลงอาญาแล้วก็นำเสนอประเด็นข่าวไม่เป็นไรแต่บางกรณีทีนี้ในข่าวสดออนไลน์ครับข่าวสดออนไลน์เนี่ยนำเสนอนี่คือหน้าแฟนเพจข่าวที่เขานำเสนอจำคุกผู้ประกาศข่าวท็อปนิวเสนอข่าวอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์อดีตสสเพื่อไทยคาดเคลื่อนคนละ2 ปีปรับคนละ100,000นะคุกผู้ประกาศนะท็อปนิวเสนอข่าวคาดเคลื่อนนี่แบนเนอร์ของข่าวสดนะแล้วเนื้อหาตรงที่โพสต์ข้างบนเนี่ยคือไม่ได้มีการบอกว่ารอลงอาญาไม่ได้มีการให้รายละเอียดอื่นนะแล้วในคอมเมนต์ทีนี้ครับในคอมเมนต์เนี่ยก็มีเนื้อหาข่าวละเอียดที่ข่าวสดแปะเอาไว้ด้วยด้านบนแต่ปรากฏว่ามีคนเข้ามาคอมเมนต์เป็นการคอมเมนต์ด้อยค่าโจมตีดูหมิ่นนะได้ทีนี้ทำให้เกิดความเสียหายนะต่อสถานีข่าวท็อปนิวเกินพื้นฐานความเป็นจริงแล้วตรงกันข้ามกับความเป็นจริงด้วยสำหรับบางความเห็นนะบางคนถึงขนาดบอกนะอยากให้เป็นไอ้ผู้ประกาศคนนั้นคนนี้บ้างนะบางความเห็นบอกว่านะทีมข่าวนี้อุตส่าห์ออกมาจากสถานีอื่นแล้วนะบางความเห็นบอกว่านะโอ้ยคนอื่นไม่โดนเหรอนะมันน่าจะโดนกันหมดเลยนะบางความเห็นบอกอีกว่าช่องข่าวปลอมล้วนๆอย่างเงี้ยบางความเห็นบอกสื่อช่องนี้จุดทั้งช่องนะนี่คือตัวอย่างบางช่องบางความเห็นบอกช่องล้างสมองนี่คือสิ่งที่ทำให้ผมต้องขออนุญาตชี้แจงครับเราไม่ไปก้าวล่วงคำตัดสินของศาลด้วยความเคารพแล้วก็ด้วยความเคารพต่อโจทย์ในคดีนี้นะคือท่านอดีตสสอนุรักษ์นะครับท่านคงเห็นว่าทำไมผมต้องพูดเพราะมีการบิดเบือนไปไกลกว่าความจริงของเรื่องนี้คืออะไรทีนี้ความจริงของเรื่องนี้คือเมื่อ6 มกราคมปี66รายการท็อปบ่าย3นำเสนอข่าวศาลฎีกาอ่านคำพิพากษากรณีปปชร้องนายอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์อดีตสสมุกดาหารพรรคเพื่อไทยฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมร้ายแรงนะในรายการนั้นได้นำเสนอเรื่องนี้นะ
แล้วศาลฎีกาพิพากษาว่านายอนุรักษ์ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงให้พ้นจากตำแหน่งสสมุกดาหารแล้วก็เนื้อหายังมีการระบุด้วยนะตามเอกสารข่าวที่ศาลฎีกาเนี่ยเผยแพร่นำเสนอว่าจากพฤติการนะที่มีการร้องมาโดยปปชสรุปจากการไต่สวนมีการเรียกรับเงินจากอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะในรายการก็นำเสนอไปเห็นไหมคือศาลฎีกาตัดสินว่าคุณอนุรักษ์มีพฤติการฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงจริงและให้พ้นจากตำแหน่งสสนั่นคือข่าวในวันนั้นแล้วหลังจากนั้นเมื่อสักครู่นี้6 มกราคม20 มกราคม 66นายอนุรักษ์เดินทางไปที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ฟ้องผู้ประกาศท็อปนิวส์2 คนนั้นกล่าวหาว่าเสนอข่าวไม่ตรงกับความเป็นจริงนะเสนอข่าวสร้างหลักฐานเท็จนะแล้วก็บอกว่าคดีนี้ในทางอาญายังอยู่ในทางการไต่สวนในชั้นศาลฎีกาคดียังไม่ถึงที่สุดนะแต่การนำเสนอเหมือนกับถูกพิพากษาไปแล้วจึงฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทอันนั้นคือ20 มกราหลังจากที่2 คนนี้นำเสนอข่าวศาลฎีกาตัดสินว่าผิดจริยธรรมจริงแต่เรื่องคดีอาญาเนี่ยจริงตามที่คุณอนุรักษ์บอกขณะนั้นยังไม่มีคำตัดสินศาลฎีกาในฐานความผิดทางอาญา20 มกราฟ้อง25 กุมภาพันธ์ปรากฏว่าคดีอาญาของคุณอนุรักษ์อัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองครับหลังจากนั้น25 เมษายน 66ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษาในทางอาญาแล้วทีนี้พิพากษาลงโทษจำคุกคุณอนุรักษ์6 ปีไม่รอลงอาญาจากกรณีที่ถูกกล่าวหามีพฤติการในการเรียกรับเงิน5 ล้านบาทจากอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลแลกกับการผ่านงบประมาณศาลตัดสินลงโทษจำคุก6 ปีไม่รอลงอาญาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับคุณอนุรักษ์ยื่นขอประกันตัวแล้วสู้ต่อในชั้นอุทธรณ์คดียังไม่ถึงที่สุดนะครับคุณอนุรักษ์อาจจะไม่ผิดก็ได้ถ้าเกิดศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองในชั้นอุทธรณ์ก็คือมีองค์คณะเลือกจากที่ประชุมใหญ่มาแล้วมีคำวินิจฉัยมาอย่างไรเป็นไปตามนั้นแต่ศาลฎีกามีคำพิพากษาแล้วว่าผิดทางอาญาด้วยจำคุก6 ปีคดียังไม่ถึงที่สุดนี่คือเรื่องข้อเท็จจริงของเรื่องราวทีนี้คดีที่คุณอนุรักษ์ฟ้องไปเนี่ยก็เดินมาเรื่อยๆครับจนกระทั่ง17 เมษายน 67คดีเข้าสู่ศาลที่ฟ้องผู้ประกาศข่าวท็อปนิวส์2 คนปรากฏว่าวันที่17 เมษายนเนี่ยทนายเดชาทนายความของคุณอนุรักษ์เข้ามาพูดคุยกับคุณสถาพรนะคุณอนุรักษ์อยากจะไกลเกลี่ยไม่ได้อยากมีความขัดแย้งไม่อยากมีปัญหากับสื่อนะแล้วก็ขอให้ท็อปนิวเนี่ยเปิดพื้นที่ให้ชี้แจงเจ้าตัวจะไปให้สัมภาษณ์ท็อปนิวแล้วจะถอนฟ้องหลังจากนั้นคุณอนุรักษ์ก็มาออกรายการท็อปนิวซึ่งออกอากาศไปเมื่อ1 มิถุนายนที่ผ่านมาแล้วหลังจากออกอากาศไปแล้วคุณสถาพรยังได้คุยเรื่องคดีกันกับคุณอนุรักษ์ด้วยคุณสถาพรบอกว่าเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยจะไปดำเนินการถอนฟ้องแต่สุดท้ายวันที่6 มิถุนายนเมื่อวานนี้ศาลอาญากรุงเทพใต้นัดฟังคำพิพากษาฝ่ายโจทย์ไม่มีการถอนฟ้องคุณสถาพรกับคุณหมิวไปฟังคำตัดสินศาลพิพากษาว่ามีความผิดหมิ่นประมาทคุณอนุรักษ์ลงโทษจำคุกคนละ2 ปีโทษจำคุกรอลงอาญาปรับคนละ100,000 บาททั้งสองน้อมรับคำตัดสินแต่จะอุทธรณ์สู้คดีต่อไปนี่คือความจริงของเรื่องราวเพราะฉะนั้นไอ้ที่ไปกล่าวหาท็อปนิวว่าท็อปนิวนำเสนอข่าวบิดเบือนนำเสนอข่าวเท็จเรายืนยันว่าเรานำเสนอข่าวสารตามความเป็นจริงในประโยชน์สาธารณะเป็นการไขข่าวตามความเป็นจริงเพราะอะไรครับอย่างกรณีที่ศาลฎีกาพิพากษาความผิดเรื่องประมวลจริยธรรมเนี่ยรายละเอียดเนื้อหาคำพิพากษาอยู่ในเว็บไซต์นะครับเนี่ยอยู่ในเว็บไซต์ของศาลฎีกาเลยท่านผู้ชมเข้าไปอ่านได้ด้วยตัวเองเป็นข้อมูลเปิดเผยทั่วไปที่ระบุพฤติการเอาไว้
ว่าทำไมศาลท่านจึงตัดสินว่าคุณอนุรักษ์เนี่ยละเมิดมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงแล้วถ้าสื่อมวลชนไม่อ่านรายละเอียดให้ฟังเนี่ยประชาชนจะทราบไหมว่าทำไมศาลถึงตัดสินแบบนั้น เพียงแต่ว่าคุณอนุรักษ์กรณีคดีละเมิดจริยธรรมเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดอาญาคุณอนุรักษ์ยังสู้เรื่องอาญาอยู่ซึ่งคุณอนุรักษ์ยังถือเป็นผู้บริสุทธิ์ในทางอาญาแต่ก็จำเป็นต้องให้รายละเอียดว่าไปทำอะไรศาลฎีกาถึงเชื่อแล้วตัดสินว่าผิดมาตรฐานจริยธรรมจริงบรรยายไว้หมดฮะว่าวันนั้นใครเป็นพยานนะคุณศักดาวิเชียรศิลป์อธิบดีเป็นประจักษ์พยานนะแล้วก็ได้มีการโทรศัพท์นะมีใครโทรศัพท์หาใครยังไงบ้างสุดท้ายแล้วศาลเนี่ยพิพากษาว่าคุณอนุรักษ์ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติมาตรฐานทางจริยธรรมนะพฤติการที่มีการนำเสนอกันก็คือเรียกเงินหรือขอผลประโยชน์จากโครงการนี่ครับแต่อันนี้มันไม่ใช่เรื่องอาญาไงแล้วถัดไปทีนี้หลังจากนั้นก็ปรากฏว่าศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษาครับลงโทษจำคุก6 ปีนี่คือข่าวสำนักข่าวอิสราครับโทษหนักคุก6 ปีอนุรักษ์คดีเรียกรับเงิน5 ล้านนี่ศาลฎีกาตัดสินออกมาก็เป็นการตอกย้ำว่าสิ่งที่ท็อปนิวนำเสนอเนี่ยก็คือข้อมูลความจริงเพราะสุดท้ายคุณอนุรักษ์ก็มีความผิดในทางอาญาจริงๆครับเพียงแต่ว่าคดีอาญานี้ก็ยังไม่ถึงที่สุดคุณอนุรักษ์ยังมีสิทธิ์สู้ต่อในชั้นอุทธรณ์ซึ่งถ้าอุทธรณ์ยกเราก็จะมารายงานว่าอุทธรณ์ยกนะถ้าอุทธรณ์ชี้ว่าผิดเราก็จะมารายงานเพราะเราทำหน้าที่สื่อมวลชนเพราะฉะนั้นคนที่ไปโจมตีท็อปนิวว่าเสนอเฟกนิวตรงไหนสุดท้ายคำตัดสินทั้ง2 กรณีมาตรฐานจริยธรรมศาลฎีกาคดีอาญาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตัดสินออกมาทิศทางเดียวกันสอดคล้องกับเนื้อหาที่ท็อปนิวนำเสนอครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปด้อยค่าเหยียบย่ำกันเนี่ยต้องดูว่าเรื่องนี้เป็นประโยชน์กับสาธารณะหรือเปล่าแล้วเป็นความจริงไหมสุดท้ายแล้วมันออกมาเหมือนที่ท็อปนิวพูดหรือไม่เพราะฉะนั้นต้องขออนุญาตชี้แจงตรงนี้อันนี้ไม่ได้ไปโต้แย้งคำตัดสินเมื่อวานนะครับด้วยความเคารพแต่เพราะท็อปนิวถูกโจมตีในโลกโซเชียลหลังจากนั้นโดยผู้ฉวยโอกาสอันนี้ก็หวังว่าคุณอนุรักษ์จะเข้าใจด้วยว่าทำไมวันนี้เราต้องชี้แจงเรื่องนี้เพิ่มเติมนี่คือทั้งหมดที่เป็นสิ่งที่คุณสันติสุขมะรงศรีนำทั้งเรื่องของข้อเท็จจริงนะแล้วก็นำมาชี้แจงให้ได้เห็นภาพชัดๆว่าที่มาที่ไปทั้งหมดแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับถ้าอย่างนี้ก็เข้าใจก็หวังว่าคุณผู้ชมพอดูแล้วก็จะไล่เลียงเหตุการณ์ตามลำดับเวลาที่คุณสันติสุขได้พูดออกมาทั้งหมดครับความยาวก็10 กว่านาทีนี่แหละแล้วก็หวังว่าตัวของคุณอนุรักษ์ซึ่งเป็นคู่ความเมื่อวานนี้กับคุณสถาพรและคุณหมิวก็จะเข้าใจว่าพวกเราต้องใช้สิทธิ์ในการปกป้องสถานีข่าวที่เรามั่นใจว่าเรานำเสนอข่าวอย่างเป็นกลางและนำเสนอความจริงแต่ณขณะนี้เรากำลังถูกรังแกและใส่ร้ายป้ายสีจากผลต่อเนื่องของคดีของคุณอนุรักษ์นี่แหละนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าคดีนี้จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มมาจากเรื่องของการสอบสวนแล้วก็ชี้มูลของปปช.เมื่อปี 2564 คราวนี้ทางด้านของคุณนิวัฒน์นะคะคุณนิวัฒน์ชัยเนี่ยก็เดินทางมาพูดคุยกับสถานีข่าวท็อปนิวส์ในรายการฮอตซีทประเด็นหนึ่งเนี่ยที่ผู้สื่อข่าวได้สัมภาษณ์แล้วก็สอบถามว่ากระบวนการทำงานของปปช.ตั้งแต่เรื่องของการชี้มูลนะหรือเรื่องของกระบวนการในการสอบสวนแล้วก็หลักฐานต่างๆตรงเนี้ยทางคุณนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาของปปช.นั้นอธิบายว่าการทำงานหลักฐานต่างๆนั้นไม่ได้มีการกลั่นแกล้งแต่อย่างใดค่ะความจริงของคุณอนุรักษ์เนี่ยนะครับมีหลายกรณีแรกที่ปรากฏเป็นข่าวและที่ปปช.วินิจฉัยชี้มูลก็คือกรณีที่ว่าเหมือนกับไปตบทรัพย์เรียกรับทรัพย์5 ล้านศักดาวิเชียรศิลป์ซึ่งเป็นอธิบดีกรมน้ำบาดาลสิ่งที่เราทำเร็วเนื่องจากว่าคุณศักดาท่านให้ความร่วมมือนะครับท่านมาพบเจ้าหน้าที่ปปช.เลยนะครับแล้วก็ท่านก็เป็นคน
ที่มาให้ข้อมูลตลอดมารวมทั้งมันมีหลักฐานที่เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ก็คือในเซลล์ไซต์ของโทรศัพท์มือถือที่มันมีรายละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นมอเราได้ข้อเท็จจริงและหลักฐานเนี่ยการทำงานของปปชเนี่ยมันรวดเร็วพอรับมาเสร็จปุ๊บมันสามารถดูได้เลยคือคำว่ากลั่นแกล้งต้องดูก่อนว่าหนึ่งเราไปมีสาเหตุโกรธเคืองกับท่านไหมสาเหตุโกรธเคืองท่านเรื่องอะไรถ้ามีสาเหตุโกรธเคืองไปกลั่นแกล้งครับอันนี้ว่าไปอย่างแต่ไม่มีสาเหตุโกรธเคืองจะไปกลั่นแกล้งคนทำไมล่ะครับผมนะฮะเราเป็นหน่วยงานในการตรวจสอบนะครับถ้าเราคิดจะกลั่นแกล้งคนเนี่ยผมคิดว่าสงสัยเราจะถูกฟ้องร้องดำเนินคดีเยอะแยะไปหมดแล้วถ้าเราใช้อัตราของตัวเองในการทำงานในวันที่ได้มีการสัมภาษณ์แล้วก็ออกอากาศก็คือ1 มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองนะคะอีกประเด็นเรื่องหนึ่งที่คุณนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่ากรณีที่คุณอนุรักษ์ชี้ว่าปปชเนี่ยมีการรวบรวมพยานหลักฐานไม่รัดกุมมีเพียงแค่พยานบุคคลเท่านั้นประเด็นเรื่องนี้คุณนิวัฒน์ชัยคิดเห็นอย่างไรลองฟังคำตอบค่ะจริงมันอยู่ที่ทางศาลเลยครับนะฮะถ้าหลักฐานไม่พอก็ดุลพินิจของศาลก็ต้องพิจารณาว่ามันไม่ครบถ้วนนะครับก็ต้องไม่พิจารณาพิพากษาลงโทษนะครับแต่อย่างไรก็ดีคดียังไม่ถึงที่สุดท่านก็มีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ไปผมก็คิดว่ารอคำวินิจฉัยของทางศาลมากกว่าเพราะตอนนี้เรื่องอยู่ในอำนาจศาลแล้วนะครับแต่เบื้องต้นที่ศาลลงเนี่ยก็แสดงว่ามันมีข้อเท็จจริงพยานหลักฐานใช่ไหมที่ศาลพิจารณาแล้วลงนะครับส่วนเรื่องที่ท่านอ้างว่าไม่ครบถ้วนไม่ถูกต้องอะไรนะก็เป็นข้ออ้างของท่านนะครับวันนี้เราดูข้อเท็จจริงดีกว่าว่าองค์กรที่มีหน้าที่ตัดสินท่านว่าอย่างไรส่วนอีกประเด็นเรื่องหนึ่งนะคะที่คุณอนุรักษ์เนี่ยบอกว่านอกจากที่เรื่องของปปชเนี่ยทำงานอย่างรวดเร็วแล้วก็ดูเหมือนว่าไม่รัดกุมนั้นเนี่ยประเด็นเรื่องของการที่มีคดีที่เกี่ยวข้องกับคุณสุวรรณีตั้งปณิธานนท์ภรรยาของคุณอนุรักษ์นะในการที่ถูกกล่าวหาว่าแต่งตั้งลูกสาวตัวเองเข้ามาทำหน้าที่เป็นเลขานุการนายกรัฐมนตรีทางประเด็นเรื่องนี้เนี่ยคุณนิวัฒน์ชัยบอกว่าประเด็นเรื่องนี้มันมีคดีที่มันซ้อนกันแม้ว่าคุณอนุรักษ์ยืนยันแล้วก็บอกว่าปปชดำเนินการไต่สวนซ้ำซ้อนแต่ที่จริงแล้วข้อสรุปเป็นอย่างไรค่ะครับวันนี้ก็จะมีภรรยาของทางคุณอนุรักษ์เองซึ่งน่าจะเป็นนายกอบจมุกดาหารนะครับที่ถูกกล่าวหาประเด็นนี้ท่านก็บอกว่าปปชดำเนินการไต่สวนซ้ำซ้อนนะครับผมต้องเรียนว่าคดีแรกเนี่ยนะครับที่ทางเรามอบหมายทางพนักงานสอบสวนไปและอัยการสั่งไม่ฟ้องเนี่ยเป็นกรณีเรื่องที่ทางนายกอบจเนี่ยแต่งตั้งลูกสาวตัวเองเข้ามาทำหน้าที่เป็นเลขานุการของนายกอบจนะครับซึ่งอันนั้นทางอัยการสั่งไม่ฟ้องเพราะเห็นว่าไม่มีมูลสามารถทำได้ที่แต่งตั้งได้ก็โอเคไม่เป็นไรประเด็นต่อมานี่เลยครับที่ทางปปชยกขึ้นมาก็คือว่ากรณีว่าเมื่อแต่งตั้งเข้ามาทำงานแล้วเนี่ยที่เราวินิจฉัยแล้วก็ชี้มูลความผิดไปก็คือว่าทางตัวท่านนายกอบจเองเนี่ยนะครับผมเมื่อมีการแต่งตั้งลูกสาวเข้ามาทำแล้วเนี่ยโดยหลักแล้วการเป็นลูกจ้างของอบจต้องทำงานเต็มเวลาและทำงานจริงทำงานจริงแต่จากข้อเท็จจริงที่ปรากฏจากสำนวนที่ปปชวินิจฉัยท่านมองเห็นว่าในเรื่องการทำงานของลูกสาวนี่ปรากฏว่าไม่ได้มีการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนั้นจริงนะครับมีการไปเรียนที่มหาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพมีการเดินทางบินไปนะครับผมใช้ระยะเวลาในการทำงานนะครับผมออกไปดำเนินการแต่มีการจ่ายเงินเดือนค่าตอบแทนตลอดเวลามันคนละกรรมกันนะครับที่พูดถึงที่ท่านบอกว่าซ้ำซ้อนไม่ซ้ำซ้อนเนี่ยทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อชี้แจงนะของฝั่งเลขาปปชที่สุดแล้วทุกอย่างก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนั่นเองครับนะครับเราก็ใช้สิทธิชี้แจงในฐานะของสถานีข่าวที่ณขณะนี้ถูกใส่ร้ายป้ายสีแล้วก็ถูกด่าทอจากบุคคลผู้ที่ฉวยโอกาสอย่างที่คุณสันติสุขว่าทีนี้มาดูครับหน่วยงานปปชเนี่ยชื่อจริงๆก็คือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติซึ่งมีหน้าที่ในการฟาดฟันทั้งเหล่านักการเมืองข้าราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้ที่คิดคดประพฤติมิชอบคิดไม่ซื่อรับอามิสสินจ้างรับของกำนันใดๆโดยไม่ถูกไม่ควรตามกฎหมายไม่ได้เฉพาะกรณีของคุณอนุรักษ์อย่างที่ได้ชมภาพข่าวไปแล้วว่ามีการดำเนินการโดยปปชอย่างไรเมื่อวานนี้6 มิถุนายนนะครับคุณนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาของปปชก็ออกมาแถลงถึงกรณีที่คณะกรรมการปปชมอบหมายให้คณะไต่สวนเบื้องต้นดำเนินการไต่สวนกรณีกล่าวหานายทวีปบุตรโพตอนที่ดำรงตำแหน่งรองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนว่ารับนาฬิกายี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งมูลค่านะครับใครจะว่าแพงก็แพงใครจะว่าไม่แพงก็ไม่แพงต้องใช้คำว่ามูลค่า 85,500 บาทจากบุคคลอื่นซึ่งไม่ใช่ญาติและมีมูลค่าในการรับจากแต่ละบุคคลแต่ละโอกาสเกิน 3,000 บาททีนี้คุณนิวัฒน์ชัยบอกว่าข้อเท็จจริงจากการไต่สวนปรากฏว่า
เมื่อวันที่ 1 ตุลาคมปี 58 เป็นวันที่นายทวีปเข้ารับตำแหน่งรองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนายทวีปได้รับนาฬิกายี่ห้อนี้แหละครับจากบุคคลที่มาแสดงความยินดีในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่ซึ่งเป็นการรับทรัพย์สินจากบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ญาติมีราคาเกิน 3,000 บาทและหลังจากรับแล้วเอานาฬิกานี้เก็บกลับไปที่บ้านตนเองนะไม่แจ้งรายละเอียดข้อเท็จจริงไม่แจ้งเหตุผลความจำเป็นในการรับทรัพย์สินไว้ว่าเป็นสิทธิ์ของตนต่อผู้บังคับบัญชาตลอดจนมีกระทั่งการร้องเรียนกรณีดังกล่าวมายังปปช.นายทวีปจึงมีหนังสือลงวันที่ 25 กันยายน ปี 2562 แปลว่าอะไรครับน้องม้วย 4 ปีผ่านไปหลังจากรับนาฬิกาว่าส่งมอบนาฬิกาคืนแก่กรมพัฒนาชุมชนแล้วซึ่งถือเป็นการส่งมอบหลังจากได้ทรัพย์สินมาเป็นระยะเวลา 3 ปี 11 เดือนอย่างที่ผมบอก4 ปี คณะกรรมการปปช.พิจารณาว่าการกระทำนี้มีมูลความผิดทางอาญาฐานเป็นเจ้าหน้าที่รัฐรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดจากบุคคลนอกเหนือทรัพย์สินหรือประโยชน์อันควรได้ตามกฎหมายทีนี้เขามองว่านี่คือความผิดทางวินัยอย่างร้ายแรงนะครับและมีคำสั่งให้ดำเนินคดีอาญาด้วยนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของปปช.ที่น่าสนใจก็คือกรณีที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลส่งหนังสือถึงเลขาธิการปปช.ขอคืนสำนวนคดีของบิ๊กโจ๊กซึ่งบอกว่าล่าสุดนั้นเนี่ยเลขาธิการปปช.ก็เปิดเผยว่าส่งคืนสำนวนพลเรือนเนี่ย15 คนคืนให้เนี่ยครับเป็นสำนวนของบิ๊กโจ๊กกับลูกน้องที่ตำรวจไปที่ตำรวจแล้วก็ปปช.รับไว้ดำเนินการเองนะครับเรื่องนี้เนี่ยบอกว่าหลังจากที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลส่งหนังสือขอรับการสอบสวนคดีอาญาของสน.เตาปูนมีเนื้อหาในส่วนของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในความผิดฐานสมคบกันกระทำความผิดฐานฟอกเงินและเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันฟอกเงินหลังศาลอาญาออกหมายจับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์แต่ดำเนินการตามกฎหมายไม่ได้จนทางด้านคุณนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเนี่ยก็ได้นัดให้ทางบชน.เนี่ยมาหารือในเรื่องนี้เมื่อวันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมาทีมข่าวสอบถามความคืบหน้าดังกล่าวกับเลขาธิการปปช.บอกว่าล่าสุดเนี่ย 7 มิถุนายนนั้นเนี่ยนะครับเมื่อเวลาประมาณสัก 16 นาฬิกาของวันที่ 6 เจ้าหน้าที่ปปช.เนี่ยนำสำนวนคดีอาญา 391/2566 ของสน.เตาปูนเนี่ยคืนกลับไปยังพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินการตามกฎหมายโดยให้เหตุผลว่าผู้ต้องหาทั้ง15 คนที่เป็นพลเรือนไม่พบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่หรือความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการไม่อยู่ในอำนาจของปปช.จึงเห็นควรส่งสำนวนของผู้ต้องหา15 คนคืนให้กับกองบัญชาการตำรวจนครบาลครับการก็มีมติว่าในส่วนของเอกชนที่มีการเปิดเว็บไซต์พนันออนไลน์กับกรณีการฟอกเงินนะครับที่ได้มาเฉพาะเอกชนเนี่ยเราส่งคืนพนักงานสอบสวนไปนะครับส่วนกรณีที่มีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเข้าไปรับผลประโยชน์เนี่ยนะครับเรามองว่าอยู่ในหน้าที่ทำงานปปช.อันนี้เราก็รับเอาไว้ครับเพราะไม่ก็แยกเป็น2 กรณีเช่นเดียวกับสำนวนคดีแรกของคุณคิดกับมินนี่นะครับส่วนบอกว่าผู้ต้องหาที่เป็นตำรวจอีก11 นายรวมทั้งพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นมีพฤติการกระทำความผิดตามมาตรา 157 หมายถึงความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการซึ่งทางปปช.เห็นว่าอยู่ในอำนาจหน้าที่จึงควรรับคดีของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ไว้ดำเนินการต่อเช่นเดียวกับสำนวนแรกของพันตำรวจโทคริสปิยเกตรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสภ.สำโรงเหนือกับมินนี่นะฮะนี่คือเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกันอยู่นะครับกับเรื่องของปปช.ครับผมมีประเด็นเรื่องหนึ่งนะคะที่กำลังหลายคนตั้งข้อสังเกตทั้งเรื่องของการซื้ออุปกรณ์ใช่ไหมการกีฬาเนี่ยทำไมมูลค่าเนี่ยมันสูงเหลือเกินนะแล้วก็พอลงพื้นที่ไปดูกันจริงแล้วเนี่ยบางคนก็ไปตรวจสอบเนี่ยจากการเปิดเผยของชมรมสตรองในการต่อต้านทุจริตประเทศไทยล่าสุดนี้นะคะมีการเปิดเผยเพิ่มเติมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นว่าถ้าเกิดว่ารัฐบาลจะมีการตรวจสอบนั้นเนี่ยต้องให้ภาคประชาชนมีส่วนร่วมไปตรวจสอบด้วยแล้วก็ล่าสุดเหมือนกันค่ะมีหนังสือเนี่ยที่เรียกว่าเป็นคำสั่งกรุงเทพมหานครครับแล้วก็มีการอัปเดตว่าตอนนี้ความคืบหน้าคือปลัดกรุงเทพมหานครเนี่ยมีการสั่งการด่วนโยกย้ายอำนาจหน้าที่รองปลัดที่ดูแลเรื่องของภารกิจด้านกีฬาวัฒนธรรมการท่องเที่ยวโยกให้สลับไปดูแลด้านสิ่งแวดล้อมแทนครับนะครับหนังสือนี้เผยแพร่ออกมาที่เราออกมาเนี่ยโดยชมรมสตรองต้านทุจริตประเทศไทยเผยแพร่มาตอน
ประมาณเที่ยง 15นี่เองฮะน้องมวย ค่ะ เอาง่ายๆถ้านับจากเวลาที่หนังสือนี้เผยแพร่เนี่ยไม่เกิน5นาที เอกสารนี้เราก็ให้ฝ่ายรายการเนี่ยทำมาเพื่อรายงานคุณผู้ชมทันที ค่ะ นะครับ มีเนื้อหาใจความในเพจของชมรมสตรองบอกว่ารองปลัดตกลู่วิ่ง แล้วก็บอกว่าอัปเดตความคืบหน้าวันนี้ปลัดกทมสั่งการด่วน โยกย้ายอำนาจหน้าที่รองปลัดคนดัง จากการดูแลภารกิจด้านกีฬาวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว สลับให้มาดูแลด้านสิ่งแวดล้อมแทนไปตามกันต่อ ทีนี้ในหนังสือเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยจะเห็นขีดแดงๆอยู่ คืออย่างนี้ครับตั้งแต่บรรทัดแรกจนไปถึงประมาณช่วงกลางๆเนี่ยก็จะเป็นคำสั่งโดยปกติคำบรรยาย เนื้อหาใจความอยู่ตรงนี้ครับ 2.3 นายณัฐพงศ์ดิษยบุตรรองปลัดกรุงเทพมหานครปฏิบัติหน้าที่ในฐานะหัวหน้ากลุ่มภารกิจด้านยุทธศาสตร์การศึกษาการบริหารงานบุคคลวัฒนธรรม กีฬาและการท่องเที่ยว คือคนเนี้ยถูกโยกมารับหน้าที่แทนคนเดิม ค่ะ ส่วนคนเดิมชื่อว่านายสมบูรณ์หอมนานรองปลัดกรุงเทพมหานครผู้ซึ่งเคยดูแลเรื่องของวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว ถูกโยกไปอยู่กลุ่มภารกิจด้านสิ่งแวดล้อมอาจจะอันนี้แหละครับที่เป็นที่มาของคำว่ารองปลัดตบลู่วิ่งนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกอัปเดตทันเหตุการณ์ที่สุดแล้ว ส่วนเรื่องอื่นๆเกี่ยวกับการเข้าไปตรวจสอบว่าไอ้เครื่องออกกำลังกายสุดแสนจะแพงวางอยู่ในที่ไม่มีแอร์เอาแสแลนมาขึงเป็นผนังชั่วคราว รวมไปถึงเรื่องของการที่ราคา เช่น พอเห็นยี่ห้อปั๊บเป็นยี่ห้อเซอุสแล้วไปเช็คดูโอ้โหจาก 270,000 มันเหลือเพียงแค่ไม่กี่บาทเองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะมีออกมาเรื่อยๆจนคุณผู้ชมไม่อยากจะดูแหละผมเชื่ออย่างนั้นนะ เพราะว่าเขามีทั้งหมดเนี่ย11 โครงการแล้วก็ผ่านไปแล้ว 4 เหลืออีก 7 ที่เขาบอกว่าเอาละหยุดไว้ก่อนแต่ 4 ที่ว่าเนี่ยมันไปแล้วไงฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีคนเข้าไปตรวจสอบอยู่ตลอดเวลาแหละนะครับก็ต้องรอเรื่องของกระบวนการตรวจสอบหลังจากนี้เผื่อมันจะมีอะไรเพิ่มเติมอยู่หรือเปล่าคือเฉพาะตอนนี้รูปภาพที่แต่ละคนแต่ละสื่อแต่ละสำนักแต่ละเอกชนแต่ละประชาชนเข้าไปตรวจสอบเนี่ยมันก็กระแทกใจมากแล้วนะฮะทีนี้เรื่องนี้เนี่ยดร.อานนท์นะศักดิ์วรวิทย์เนี่ยนะก็บอกว่ากรณีที่ชมรมสตรองด้านทุจริตในประเทศไทยเนี่ยโพสต์ข้อความเรื่องของการจัดซื้อเครื่องออกกำลังกายแล้วก็พบเห็นเนี่ยนะฮะเรื่องของที่เกิดการทุจริตหรือไม่อย่างไรดร.อานนท์ก็บอกว่าผมเห็นว่าผู้ว่ากทมเนี่ยใช้เงินแล้วก็ทำให้นึกสมน้ำหน้าคนกทมหน้าโง่ล้านเกือบ2 ล้านเสียงนะฮะที่โหวตเลือกชัดชาติมาครับแต่ก็สงสารตัวเองเหมือนกันที่ได้ผู้ว่ากทมจุดขนาดนี้การเลือกตั้งคงไม่เหมาะสมกับประเทศไทยจริงๆครับนี่ดร.อานนท์นะก็บอกแล้วว่าการตรวจสอบนี้โดยผมว่าทุกวันนี้มันจะเข้มข้นที่สุดแล้วคือโดยประชาชนคนทั่วไปนี่แหละสมมุติว่าวันนี้น้องมั่วอยู่ใกล้ๆกับศูนย์อะไรนะเบญจวารีทัศน์อะไรสักอย่างเนี่ยรับรองพรุ่งนี้น้องมั่ววันเสาร์ต้องขอไปเดินดูซะหน่อยแต่ว่าลำบากแล้วนะไอ้ลู่วิ่งอ่ะพี่ถาไอ้760,000เนี่ยเขามีติดประกาศแล้วนะห้ามใช้เกินกว่า30 นาทีต่อคนแต่มันเป็นเรื่องปกตินะครับคุณผู้ชมไปที่ไหนเขาก็ห้ามใช้เพียงแต่ว่าคนเขาบอกว่านี่เห็นไหมถ้าคุณเอา760,000มาซอยเป็น10 ตัวละ 76,000มันก็จะได้พร้อมกันทีละ10 คน